ที่นี่นะเพราะว่าทางก็น่าเนี่ยไม่อยากเอารถส่วนตัวไปส่วนใหญ่ร้านผมมาอยู่บนยอดดอยปุยนะฮะปุยโคตรเต็มมันไม่มีร้านกาแฟอยู่ข้างบนกินกาแฟข้างบนนะเฮ้ยดอกไม้ขึ้นบนหลังคาดิไม้ขึ้นบนหลังคาบ้านโอ้หมอกดูหมอกที่ชายเขานะต้นไหนดอกสวยมากผมจะเดินขึ้นไปข้างบนนะข้างบนจะมีร้านกาแฟบ้านมุ้งดอยปุยนะกาแฟอร่อยมากนี่ต้นกาแฟต้นไปทางขึ้นนี่ขึ้นนี่ต้นกาแฟชื่อเขากอไผ่บนดอยปุยลำใหญ่มากดูดิลำโคตรใหญ่การท่ามกลางป่าสวยมากข้างบนนั้นก็มีบ้านคนนะขึ้นอันนี้มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะขึ้นไปน่าจะเป็นหมู่บ้านคนตรงนั้นมีต้นกล้วยใหญ่ๆเลยผมไม่กล้าไปไงเป็นป่ารก น
ตรงนี้เป็นร้านกาแฟมงดอยปุยบนดอยปุยนี่ของขายเยอะมากสตรอเบอรี่กีวีชิมได้นะผลไม้กินแก้เมารสแก้เลี่ยนค่ะก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเสื้อผ้าที่ชาวบ้านเขาทำขึ้นมาเองนะผลไม้ก็มีนะผลไม้แห้งอบแห้งอะเยอะมากโรงเรียนครับโรงเรียนอยู่ติดกับหมู่บ้านเลยนะอะไรนะชุดเด็กดอยแล้วไปนั่งที่พื้นสิลูกชุดเด็กนี้ชุดละเท่าไหร่ถ้าชุดเล็กนี่ก็100 เดียวค่ะ100 เดียวเสื้อโดยคุยส่วนใหญ่เป็นร้านเสื้อผ้านะฝนตกอันนี้ก็เดินวนรอบตลาดเรียบร้อยแล้วก็คงต้องกลับแล้วนะอันนี้คือร้านจอดรถแหละเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ใหม่นะดอยปุยของผมวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละฝากกด Subscribe ช่องPeakmylifeด้วยนะครับรถอยู่ตรงนู้นไปแล้วนะดอยปุย